ป่าหวายคำนี้อาจเอ่ยขึ้นมาในเมืองแน่นอนว่าไม่มีใครที่จะรู้จักแต่ถ้าเอ่ยขึ้นมาในหมู่ชาวบ้านป่าและพรานป่าผู้ช่ำชองในการเดินป่าแล้วล่ะก็เขาเหล่านั้นต่างก็รู้กิตติศัพท์กันดีถึงอาถรรพ์อันน่าสยดสยองจนแทบไม่มีใครที่จะกล้าเฉียดกลายเข้าไปแม้แต่ขอบชายดงของมันในวันนี้คนที่เอ่ยคำนี้คนที่เอ่ยขึ้นมากลับกลายเป็นชายหนุ่มใหญ่ผิวเข้มอายุราวๆเฉียด50 ปีเขาก็คือทิมชายผู้มาที่หมู่บ้านป่าแห่งนี้พร้อมด้วยเพื่อนรักของเขาก็คือแดงและตอนนี้เขาสองคนก็นั่งกันอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่ดำผู้ใหญ่ที่ใจถึงทุกอย่างยกเว้นเรื่องผีแกจะกลัวแบบไม่มีเหตุผลคล้ายๆกับคนเคยโดนสุนัขกัดหรือว่าโดนงูกัดก็จะต้องระแวงอยู่ร่ำไปแม้เห็นทางมะพร้าวหล่นอยู่ไกลๆก็นึกว่าเป็นงูและก็เป็นป่าราบเชกเช่นเดียวกันกับผู้ใหญ่ดำที่เคยโดนผีแม่ไม้เล่นงานเอาเมื่อหลายปีก่อนจนแกได้ยินคำว่าผีก็ใจไม่ดีซะแล้วแล้วก็คุณจะไปทำไมกันล่ะครับคุณทิมป่าหวายน่ะไม่มีใครก็อยากจะไปกันหรอกที่นั่นน่ะเพราะว่าคุณเองก็รู้ผู้ใหญ่ดำถามใช่ครับผู้ใหญ่ผมกับแดงเพื่อนของผมน่ะรู้ดีข้อนี้น่ะว่าป่าหวายมันเป็นป่าอาถรรพ์แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการไปที่ป่าหวายโดยตรงพวกเราน่ะมีความจำเป็นต้องเดินทางผ่านป่าหวายเพื่อตรงไปยังสถานที่ที่เราจำเป็นต้องไปแต่ว่าทางมันบังคับต้องผ่านป่าหวายและผมบอกผู้ใหญ่ก็ได้ว่าผมต้องไปช่วยคนเขาเป็นเพื่อนของผมอาศัยอยู่หลังเขาถัดจากป่าหวายนั่นเขาต้องการความช่วยเหลือจากผมจึงต้องไปแล้วคุณทิมรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเพื่อนของคุณที่ว่านะเขาต้องการความช่วยเหลือคุณติดต่อกันได้อย่างไรล่ะคุณทิมและผมถามจริงๆเถอะเพื่อนของคุณน่ะเขาไปทำไมที่หลังเขาหลังป่าหวายผู้ใหญ่ดำยิงคำถามเข้าเป้าคืออย่างนี้นะผู้ใหญ่ผมอธิบายแทนเจ้าทิมก็ได้แดงเอ่ยขึ้นมาอย่างเข้าใจผู้ใหญ่ที่สับสนและก็งงเพื่อนของทีมที่เราจะเข้าไปช่วยนะครับท่านเป็นพระธุดงค์ผู้ใหญ่ดำทวนคำยิ่งงงเข้าไปใหญ่ใช่ครับผู้ใหญ่ท่านเป็นพระแล้วก็เคยเรียนประถมแล้วก็มัธยมด้วยกันกับพวกเราก็คือผมกับทีมตอนหลังเพื่อนคนที่ว่านี่ละทางโลกมุ่งทางธรรมแล้วก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสท่านเข้ามาได้รวม20 พรรษาแล้วท่านมักจะออกธุดงค์อยู่ตามป่าตามเขาและทีมน่ะก็ได้เห็นท่านในนิมิตท่านได้มาบอกว่าท่านป่วยมากท่านกำลังอาพาธช่วยเหลือตัวเองลำบากแล้วก็พักอยู่ที่ภูเขาด้านหลังป่าหวายดินแดนป่าอันตรายที่ผู้ใหญ่รู้นั่นแหละครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองหรือครับนี่ผู้ใหญ่ดำอุทานถ้าแบบนั้นคุณทิมแล้วก็คุณแดงคงจะไม่ว่าอะไรนะครับถ้าดึงในคณะที่คุณตามหาเพิ่มขึ้นนะขอเป็นผมด้วยสักคนเรื่องพระเรื่องเจ้านะผมพร้อมเสมอครับผู้ใหญ่ดำบอกอย่างกระตือรือร้นยินดีมากเลยครับผู้ใหญ่ว่าแต่อีก2 คนล่ะพอจะหาได้ไหมครับทิมถามคิดว่าคงได้ครับแต่ต้องไปอธิบายให้2 คนนั่นฟังก่อนเพราะว่าปกติพวกเขาก็จะไม่ค่อยว่างกันและก็ไม่ค่อยรับงานนำทางแบบนี้เพราะว่างานส่วนตัวของ2 คนนั่นมันก็ล้นมือแต่ว่าถ้าเขารู้เหตุรู้ผลแบบที่ผมรู้นะผมว่าเขาต้องมาแน่นอนคุณทิมเพราะว่าเชิดกับปานน่ะก็เป็นศิษย์ของพระธุดงค์เช่นกันครับโอ้ดีจังเลยครับนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีจริงๆที่ผมมาวันนี้ทิมพูดอย่างดีใจและในที่สุดอีกวันต่อมาการเดินทางออกตามหาพระอาจารย์ชูโตก็ได้เริ่มขึ้นตอนเช้าโดยเชิดกับปานพรานมือฉมังวัย40ได้ตกลงร่วมเดินทางมาอย่างเต็มใจ
ตกลงคณะเดินทางก็มีรวมกันร่วม7 คนก็คือทิมและแดงและก็ผู้ใหญ่ดำชายวัย50รูปร่างของแกสูงใหญ่ผิวดำเชิดและป่านพรานนำทางและคุ้มกันแล้วก็มีลูกหาบเพิ่มมา2 คนก็คือไข่กับนุยเด็กวัยรุ่นวัย20ปลายกำลังห้าวทั้งคู่ทั้งหมดมีอาวุธครบมือเช่นไรเฟิลและก็ลูกซองเพราะเชิดบอกกับทีมงานว่าปัญหามันอยู่ที่ป่าหวายป่าอาถรรพ์ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางจากหมู่บ้านไปก็รวม3 วันกว่าจะถึงและในป่านั่นมีสัตว์แปลกๆน่ากลัวอีกทั้งผีป่าผีไพรล้วนแล้วแต่มีอิทธิฤทธิ์น่าสยดสยองยิ่งนักพากันไปตายกันมากต่อมากในป่าหวายที่ว่านั่นและในที่สุดก็พวกที่พากันไปตายนั่นแหละกลายเป็นผีเฮี้ยนซะเองแล้วคอยหลอกคอยหลอนพวกที่พลัดหลงเข้าไปเพื่อให้เป็นตัวตายตัวแทนพวกตนนั่นเองการเดินทางเป็นไปอย่างค่อนข้างรีบร้อนเพราะว่าต้องรีบไปช่วยคนวันแรกคณะเดินทางของทีมละแดงได้เป็นไปอย่างราบรื่นตกค่ำทุกคนมาพักนอนกันในเต็นท์3 หลังบริเวณป่าโปร่งที่เรียกกันว่าป่าหมูเถื่อนเพราะว่าแถบนี้มีหมูป่าหรือว่าหมูเถื่อนออกหากินมากมายด้วยว่าป่าตอนนี้เคยโดนไฟป่าเล่นงานเสียราบเพิ่งจะฟื้นตัวขึ้นมาไม่กี่ปีพวกพืชเล็กพืชน้อยยังมีอยู่ทั่วไปรวมทั้งพวกไส้เดือนที่มีอยู่ชุกชุมในดินใหม่ที่โดนไฟไหม้นั่นเองอันเป็นอาหารอันโอชะอาหารโปรดอีกอย่างของหมูป่าคืนนี้เรานอนกันที่ป่าหมูเถื่อนนี่แหละครับคุณทีมเพื่ออาจจะได้หมูมาเป็นเสบียงสักตัวพรุ่งนี้เช้าน่ะเราจะตัดออกทางทุ่ง2 นางครับทุ่ง2 นางทิมทวนคำใช่ครับคุณทิมทุ่ง2 นางอยู่ระหว่างป่าหมูเถื่อนกับป่าหวายเขาว่ามันเป็นเมืองเก่าแล้วก็ยังไงก็ไม่รู้เมืองนั้นน่ะได้ล่มสลายลงเดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะคุณทิมคงจะได้เห็นและพรานเก่าพรานแก่ก็บอกว่าเจ้าเมืองน่ะเป็นผู้หญิง2 คนก็เลยเรียกกันว่าป่าทุ่ง2 นางบางทีเราอาจต้องอาศัยนอนที่นั่นก่อนเข้าป่าหวายผมว่าเผลอๆทุ่ง2 นางของผู้ใหญ่น่ะน่าสยดสยองกว่าป่าหวายซะอีกนะผมก็ไม่รู้ครับเรื่องนี้น่ะเจ้าเชิดกับปานนะรู้ดีกว่าผม2 คนนั่นเคยเฉียดเข้าแถวนั้นอยู่เสมอเวลาเข้าป่าจริงหรือครับเชิดจริงครับคุณทีมคุณแดงผมกับปานนะผ่านทุ่ง2 นางเสมอแต่ว่าเราไม่เคยลบหลู่แล้วก็อย่าทำผิดป่าก็เป็นอันรอดปลอดภัยที่แน่ๆเราต้องมีของครับอะไรหรือของน่ะแดงถามก็ต้องมีวิชาอาคมบ้างล่ะครับบอกกันตรงๆว่าทุ่ง2 นางนั่นพวกสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับก็มีเยอะอยู่นะครับเชิดตอบเบาๆเราไม่มีทางเลี่ยงไปทางอื่นหรือเชิดลำพังผมกับแดงน่ะไม่เป็นไรหรอกเรา2 คนก็พอมีวิชาอยู่บ้างก็ได้มาจากท่านชูโตที่เราจะไปช่วยนี่ละแต่ว่าห่วงอยู่แต่พวกลูกหาบของเราโน่นทิมพูดพลางบุ้ยปากไปที่เจ้าไข่กับเจ้านุ้ยที่นั่งฟังตาปริบๆอยู่ไม่มีทางเลี่ยงหรอกครับแต่ว่าคุณทิมอย่าวิตกเลยผมรับประกันครับเจะแม่2 นางน่ะท่านเมตตาครับท่านต้องช่วยคุ้มครองพวกเราแน่ๆเอาล่ะเราพักผ่อนกันเถอะครับผู้ใหญ่ดำที่นั่งนิ่งมานานหลังจากเห็นว่าเริ่มจะดึกแล้วดังนั้นทุกคนจึงต่างพากันเข้านอนโดยให้ปานเป็นคนอยู่ยามผลัดแรกสลับกับพวกเจ้าไข่กับเจ้าหนุยและคืนแรกในป่าหมูเถื่อนก็ไม่มีอะไรผิดปกติตอนรุ่งสางปานยิงได้หมูรุ่น1 ตัวที่มาป้วนเปี้ยนแถวที่พักนับว่าเป็นคราวซวยของพวกมันแต่ว่าเป็นโชคของมนุษย์ที่ได้เสบียงมาฟรีๆอย่างง่ายดายการเดินทางต้องล่าช้าไปร่วม2 ชั่วโมงเพราะว่าต้องจัดการกับเจ้าหมูดวงกุดนั่นโดยการย่างแบบรมควันไม่ให้บูดเน่าก็คือว่าต้องทำให้ข้างนอกไม่เกรียม
ส่วนข้างในนั้นไม่ต้องสุกก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เป็นการถนอมอาหารไว้ได้ระยะหนึ่งเมื่อจะกินถึงค่อยนำมาปรุงใหม่ให้สุกโดยเรื่องอาหารเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ดำผู้มีฝีมือในการปรุงอย่างเอกอุแกทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนไทยอีสานใต้หรือแม้แต่อาหารทางเหนือเพราะว่าอดีตของแกเคยเป็นกุ๊กระดับเชฟเดอะปาร์ตี้นั่นเองและมันก็พาเข้าไปยามสายโดกว่าจะได้ออกเดินทางมุ่งไปทุ่งสองนางตามที่เชิดได้เล่าให้ฟังเจ้าไข่กับเจ้านุ้ยสองลูกหับทโมนเดินผิวปากไปเรื่อยๆอย่างร่าเริงจนทิมกับแดงคลื้มใจตามไปด้วยทั้งหมดแวะพักกินมื้อเที่ยงกันริมห้วยใหญ่สายหนึ่งที่มีน้ำไหลเอื่อยๆจนแทบจะเป็นน้ำนิ่งและตรงกลางห้วยกว้างอันมีแผ่นหินลาดขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำขนาดกว้างร่วม4-5 วาที่ตรงนั้นซึ่งไม่ห่างจากที่นั่งกินข้าวกันนักจระเข้2-3 ตัวกำลังนอนพึงแดดตอนเที่ยงกันอยู่อย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวและก็ไม่สนใจการมาของพวกมนุษย์เลยเหมือนมันอาจจะเคยเห็นคนเป็นอาจินหรือไม่ก็ไม่เคยเห็นเลยก็เป็นไปได้พวกมันเลยไม่วิตกทุกข์ร้อนอะไรเอาไงดีพวกเราแตงถามขึ้นผมว่าปล่อยมันไปตามเรื่องของมันเถอะครับปานว่าถ้าเป็นช่วงขากลับแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันครับหนังของมันราคาดีอยู่แต่ว่าเราอยู่ในช่วงขาไปก็ถือว่าเป็นโชคของมันดีแล้วนะปานทิมว่าจะได้ไม่เป็นภาระแบกให้หนักผมว่าเรายังต้องเจออะไรอีกเยอะในทางข้างหน้าจระเข้2-3 ตัวนี่นะแค่หนังตัวอย่างแค่นั้นทิมพูดพร้อมกับยกน้ำขึ้นดื่มหลังจากที่อิ่มจากมื้อเที่ยงคณะเดินทางได้ออกเดินทางจากป่าหมูเถื่อนต่อไปจนตะวันโรยแสงพวกเขาก็เข้าเขตป่าทุ่งสองนางผ่านกับเชิดชี้ให้ดูแนวซากกำแพงที่โผล่พ้นดินขึ้นมามองเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อทุกคนเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆมีหมู่ไม้น้อยใหญ่ขึ้นแทรกในบริเวณกว้างที่น่าจะเป็นตัวเมืองเก่าและไม้ที่ขึ้นนั้นก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ทั้งนั้นแสดงว่าเมืองแห่งนี้น่าจะล่มสลายมาแล้วนับพันปีเป็นแน่แท้ทีมกับแดงสัมผัสได้ทันทีถึงกระแสแปลกๆเขาสองคนรู้สึกเศร้าขึ้นมาอย่างกระทันหันอย่างบอกไม่ถูกอันนี้ผมเป็นอะไรไปนี่ทีมพูดขึ้นลอยๆจู่ๆมันก็รู้สึกหงอยๆเศร้าๆอย่างไรก็ไม่รู้จริงหรือผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะแดงเอ่ยขึ้นอย่างแปลกใจผู้ใหญ่ดำกับเชิดและปานต่างก็ไม่เข้าใจแต่เชิดนั้นได้เอ่ยขึ้นมาหลังจากพิเคราะห์อย่างคร่าวๆอาจจะเป็นกระแสจิตของคุณทิมกับคุณแดงก็ได้นะครับที่ได้สัมผัสอะไรเข้าแล้วผมว่านะครับแต่ก็เป็นการดีที่เราจะได้รู้ว่าเราได้เข้าสู่ป่าอาถรรพ์ด่านแรกแล้วจริงของแกว่าเชิดผู้ใหญ่ดำเอ่ยอย่างเห็นด้วยและตอนนี้ท้องฟ้าก็ทำท่าจะมืดพอดีทิมได้ชี้มือไปที่ลานโล่งตอนหนึ่งใกล้เขตแนวกำแพงที่หักพังมีตะไคร่น้ำเกาะอยู่หนาทึบผมว่าเราคงต้องนอนกันที่เมืองเก่านี่แหละครับฟ้าออกไปไม่ทันแล้วมันมืดพอดีใช่ครับผู้ใหญ่ดำพูดเอาละทุกคนเราต้องพักกันตรงนี้เดี๋ยวข้ารับผิดชอบเรื่องมื้อค่ำเองคนอื่นก็แบ่งงานกันเลยนะเน้นความปลอดภัยด้วยนะโว้ยแกย้ำเหมือนจะรู้ว่าอาจจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นก็ได้ในค่ำคืนอันเงียบเหงาคืนนี้หลังจากจัดการกับมื้อเย็นกันอย่างเต็มอิ่มทุกคนนั่งจิบกาแฟร้อนๆกันอย่างเรียกความสดชื่นกาแฟชั้นดีจากบราซิลที่ทิมได้มามันช่างละมุนลิ้นจริงๆแทบไม่ต้องปรุงรสใดๆเพื่อนของผมทำงานอยู่บราซิลครับทิมเล่าให้ฟังในวงสนทนาเขาอยู่ตอนใต้ของบราซิล
แถวนั้นน่ะเห็นว่าปลูกกาแฟกันเป็นลำเป็นสันนะครับเขาเองน่ะทำงานวิจัยอยู่ไร่กาแฟผู้ใหญ่ลองชิมดูสิครับมันเรียกว่าบราซิลซานโตสทิมยิ้มพลางพูดต่อไอตัวนี่นะสายพันธุ์ของมันนะพันธุ์อาราบิก้า100%ครับลองชิมดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างพวกเราดีครับนุ่มแล้วก็หอมมากครับแต่ว่าสำหรับผมชอบโรบัสต้ามากกว่าครับมันเข้มดีแดงบอกยิ้มและทันใดนั่นเองก็ปรากฏเสียงประหลาดเสียงหนึ่งมันได้ดังแทรกอนุอากาศให้ได้ยินในโสตประสาทของทุกคนอย่างชัดเจนและในท่ามกลางความเงียบเสียงนั้นได้ทะลุชนชัยเข้าสู่การได้ยินของทุกคนมันเป็นเสียงครางแหลมยาวเสียงครางที่แสดงถึงความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานแต่ที่สำคัญมันเป็นเสียงของผู้หญิงชัดๆเสียงนั่นดังยาวแล้วก็ค่อยๆเงียบไปทิมกับแดงมองหน้ากันเหมือนกับจะบอกอีกฝ่ายให้ระวังตัวในขณะที่ผู้ใหญ่ดำตอนนี้แกหลับตาปีด้วยความกลัวเพราะปกติแล้วแกเป็นคนกลัวผีใครๆก็รู้กันทั้งหมู่บ้านส่วนเชิดกับปานนั้นเก็บความรู้สึกได้ทั้งคู่เพราะว่าเข้าป่ากันเยอะผ่านเรื่องราวมหัศจรรย์พันลึกมามากต่อมากอีกทั้งมีวิชาอาคมติดตัวทั้งสองคนดังนั้นพวกเขาจึงแสดงอาการเฉยๆด้านเจ้าไก่กับเจ้าหนุยตอนนี้มันสองคนนั่งอาปากค้างตัวของมันสั่นเทิมไม่ต่างกับผู้ใหญ่ดำเพราะว่าเสียงที่ได้ยินนั่นใครก็ตามที่เข้ามาในป่าลึกแล้วก็หากไร้เดียงสาเรื่องป่ารับรองได้ว่าเขาผู้นั้นอาจจะถึงกับสติแตกก็ได้เมื่อได้ยินเสียงอันชวนสยองแบบนี้เวลาได้ผ่านไปร่วม5 นาทีไฟในกองไฟยังคงลุกโชนแตกปะทุดังเพี้ยพะผู้ใหญ่ดำค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมาอย่างแผ่วเบาเหมือนกับว่าจะกลัวเจ้าของเสียงร้องนั่นจะได้ยินและจะพลันนั่นเสียงร้องแบบเดิมก็พลันร้องขึ้นอีกแต่ยังคงอยู่ณจุดเดิมบริเวณซากเมืองโบราณนั่นเองทีมเริ่มขยับตัวและพูดบอกทุกคนเบาๆให้ทุกคนเฉยๆไว้นะครับเฉยๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูดตัวซักถามอะไรผมขอเข้าสมาธิสักครู่พูดจบทีมเริ่มนั่งในท่าขัดสมาธิก็สูดลมหายใจเข้าปอดอย่างแรงและที2-3 ครั้งแล้วก็ผ่อนลมให้เบาลงแล้วก็ค่อยเบาแผ่วลงแล้วก็เงียบไปอย่างรวดเร็วราวๆ10 นาทีทีมได้ลืมตาขึ้นและบอกกับทุกคนพวกเราเข้านอนกันเถอะเดี๋ยวผมขออยู่เวรเองนะคำนี้แล้วช่วงดึกๆผมจะปลุกแดงให้เปลี่ยนไม่เป็นไรคุณทีมผมอยู่เองดีกว่าครับเชิดแย้งขึ้นแล้วก็ถามว่าแต่เมื่อกี้นะคุณทีมได้รู้เห็นอะไรบ้างครับตอนที่ทำสมาธินะครับเปล่าดอกเชิดผมแค่ทำจิตให้สงบแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้าของเสียงร้องนั่นแค่นั้นเองผมว่าเขาคงได้รับรู้แล้วล่ะและคิดว่าคืนนี้น่ะคงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเอาละถ้าเชิดอยากอยู่แทนก็ตามใจยังไงก็รอบคอบไว้แล้วก็ถ้ามีอะไรนะครับสะกิดผมเลยนะได้ครับคุณทีมได้เลยครับเชิดตอบแล้วก็บอกให้ทุกคนเข้านอนมีอะไรเองเรียกข้าได้เลยนะเชิดปานบอกกับเชิดเองไม่ต้องกังวลข้าวางบัวธนูไว้รอบๆเต็นท์แล้ว3 ตัวเองหลับไปสบายเถอะเชิดบอกยิ้มปานพยักหน้ายกหัวแม่มือให้แล้วก็มุดเข้าเต็นท์ที่อยู่ติดกันกับที่เชิดนั่งซึ่งอยู่ห่างกันแค่เอื้อมมือเข้าไปก็เขย่าปลุกได้เลยแต่เสียงร้องอย่างเจ็บปวดนั่นได้หยุดไปได้สักพักแล้วเชิดได้เพ่งมองฝ่าความมืดแล้วก็วังเวงของป่าทุ่ง2 นาง
ก็รู้ดีว่ามีบางสิ่งบางอย่างได้กำลังจับจ้องมองมายังพวกเขาอยู่และเขาเองก็ระวังตัวอย่างเต็มที่หัวธนูอาคมที่เขาวางไว้3 ด้านรอบเต็นท์จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับเขาในค่ำคืนนี้ดังนั้นเชิดจึงรู้สึกอบอุ่นและก็มั่นใจอย่างมากเขานั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนราวๆ5 ทุ่มกำลังลังเลว่าจะปลุกให้ปานลุกขึ้นมาเปลี่ยนเวรดีหรือไม่ก็ในนาทีนั้นนั่นแหละเขาได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้หักดังเพี้ยและในท่ามกลางความเงียบสงัดกลางไพรลึกเมืองร้างแบบนี้เสียงที่ได้ยินนั่นแน่นอนว่ามันย่อมส่งเสียงดังให้ได้ยินอย่างถนัดชัดเจนแน่ๆเสียงนั่นเงียบลงคล้ายระวังตัวเต็มที่และสักพักก็ปรากฏเป็นเสียงเดินเหยียบย่ำใบไม้แห้งที่มันหล่นเลี่ยราดทับถมกันอยู่ทั่วไปเชิดนั่งนิ่งไม่ไหวติงเขาแกล้งทำเป็นหลับก้มหน้าลงเล็กน้อยหมวกปีกกว้างที่เขาสวมช่วยปิดบังไม่ให้เห็นดวงตาของเขาว่าหลับหรือว่าตื่นแต่เสียงเดินหยุดนั่นก็ดำเนินต่อไปจนมันดังใกล้เข้ามาในระยะรัศมี50 เมตรเห็นจะได้เชิดก็กลั้นใจขอสาดลำแสงจากไฟฉายออกไปทันทีพร้อมกับปืนไรเฟิลในมือของเขาก็วาดศูนย์ปืนตามลำแสงจ้านั่นอย่างรวดเร็วแต่ท่ามกลางลำแสงนวลของไฟฉายขนาดใหญ่ที่สาดออกไปนั่นภาพที่เห็นมันเป็นสตรีชาวบ้านป่านางหนึ่งตอนนี้นางกำลังใช้มือป้องหน้าปิดบังลำแสงจากไฟฉายเหมือนคนเคืองตาเสื้อผ้าที่นางใส่นั่นเก่าคร่ำคร่าแล้วก็ขาดดิ้นเป็นริ้วๆทั่วไปหมดจนดูเหมือนว่าชุดที่นางสวมใส่อยู่นั่นคงจะไม่ผ่านการชำระล้างมานับเป็นเวลาแรมปีเป็นแน่กลิ่นสาบสางได้โชยมาจากหญิงดังนั้นในขณะที่เชิดได้กลั้นใจถามออกไปใครนะใครหญิงดังนั้นหันขวับมาตามเสียงทันทีและเมื่อใบหน้านั้นได้กระทบกับแสงไฟเต็มมันก็ส่องให้เห็นถึงฝูงหน้าอันสูบซีดและก็เศร้าหมองแต่ว่าในตานั้นกลับมีความดุร้ายอย่างน่ากลัวยิ่งนักจนเชิดแทบจะไม่อยากสบตาผมถามว่าเธอเป็นใครมาจากไหนหรือว่าอยู่แถวนี้แล้วเข้ามาทำไมดึกดื่นเงียบไม่มีเสียงใดๆจากสตรีไพรผู้มากับความมืดแต่กลับเป็นเสียงครางคลืดคลาดในลำคอเสียงประหลาดเหมือนคนเป็นเสลดและบัดดลนั่นเองก็บังเกิดความเปลี่ยนแปลงมันได้เกิดขึ้นกับนางท่ามกลางสายตาของเชิดและก็สายตาของใครคนหนึ่งที่ได้ตื่นขึ้นมาทันทีแล้วก็ทันได้เหตุเขาก็คือแดงที่ตื่นมาด้วยได้ยินเสียงสนทนาแดงมองดูอย่างระวังและก็ระแวงไปเต็มที่และร่างนั้นกราฟค่อยๆเปลี่ยนสภาพอย่างกำนักบยากลที่ได้แสดงโชว์บนเวทีต่างกันเพียงแต่ว่านี่เป็นการแสดงจริงเวทีจริงเธอได้เปลี่ยนไปแล้วจากหญิงสาวชาวป่าบัดนี้กลับกลายเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งรูปร่างน่าสยองฟองขนอย่างน่าขนลุกแมงมุมผีแดงอุทานอย่างกลั้นไม่อยู่จนเชิดเหลียวไปมองและเสียงอุทานดังนั่นได้ปลุกให้คนอื่นๆตื่นขึ้นมาทันทีแมงมุมปีศาจขนาดเท่าหมูตัวเคืองบัดนี้ได้ยงโยยงหยกทำท่าจะการเข้ามาที่เขตพักแรมแล้วย่างประสงค์ร้ายและทันใดนั่นก็ปรากฏเสียงฟืดฟาดแต่เสียงตะกุยดินดังขึ้นอย่างฉับพลันและเงาร่างของวัวใหญ่ตัวหนึ่งสีทองแดงมันก็ได้ถาโถมเข้ามาจากหน่อมือพุ่งตรงกับใส่นางแมงมุมทันทีมันพุ่งเข้าใส่อย่างบ้าคลั่งแต่ว่านางผีแมงมุมไม่ใช่ไก่อ่อนที่จะให้เจ้าวัวธนูได้เคี้ยวเล่นได้ง่ายๆแมงมุมผีได้โผล่ตัวขึ้นด้วยใยที่ปล่อยออกมามันได้ไต่ไปบนเส้นใยแล้วก็ปล่อยเส้นใยอีกหลายเส้นปล่อยออกมารอบทิศทางพุ่งไปรัดตัวเจ้าวัวธนูทองแดงทันที
มันรัดอย่างรวดเร็วเสมือนเจ้าวัวอาคมนั่นเป็นแค่เหยื่ออีกตัวของมันแค่นั้นเสียงวัวอาคมร้องเมื่อถูกพันธนาการด้วยเส้นใยมันดิ้นสะบัดสุดแรงแต่ดูเหมือนยิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดจนสุดท้ายมันก็อ่อนแรงไปเองแล้วก็ล้มกลิ้งอย่างไม่เป็นท่าทางที่ยังไม่ทันได้แสดงฤทธิ์อะไรเลยจบกันทำไมแพ้ง่ายได้อย่างนี้ล่ะเชิดผู้ใหญ่ดำที่นั่งกุมใจเสื้อของเชิดอยู่ด้านหลังแต่ร้องถามขึ้นของมันพลาดกันได้นะผู้ใหญ่ใจเย็นๆหนังยังไม่จบเชิดบอกเสียงกระหึ่มในขณะที่แมงมุมผีสาวได้คลานมาถึงร่างของบัวธนูอาคมแล้วอย่างกำชัยชนะไว้ในมือแมงมุมยักษ์ได้แยกเขี้ยวยาวขาววับพร้อมกับแผดร้องเป็นภาษามนุษย์เช่นเดิมในตอนนี้มันก็ได้ใช้เท้าหน้าสองเท้าเหยียบเข้าที่ลำตัวของวัวอาคมพร้อมกับทำท่าจะฝังคมเขี้ยวลงไปที่ลำคอแต่ทันใดนั่นเองเจ้าวัวอาคมที่ดูเหมือนสิ้นท่าไปแล้วจู่ๆมันกระพริบตัวสุดแรงลุกขึ้นยืนจนทำให้นางแมงมุมเสียหลักแล้ววัวธนูอาคมก็กลับใช้เขาอันแหลมแทงเสยเข้าเต็มๆที่ลำตัวของเจ้าแมงมุมสาวนั่นเสียงแมงมุมได้ร้องเป็นภาษามนุษย์กรีดออกมาดังลั่นและมันก็ได้สลายวับไปทันใดเหมือนกับผีหลอกเอ้ยทุกคนอุทานเมื่อเห็นแมงมุมยักษ์หายไปดื้อๆจนวัวธนูหันรีหันขวางเพราะว่าศัตรูตัวใหญ่ของมันได้หายไปแล้วก็เลยพลอยทำให้เส้นใหญ่ที่ได้หุ้มรอบตัววัวอาคมก็อันตรธานหายไปด้วยในที่สุดเชิดโอมอ่านคาถาเรียกวัวอาคมวัวทองแดงค่อยๆหายวับแล้วก็กลับมาปรากฏอยู่ในฝ่ามือของเขาเชิดได้โยนวัวธนูขึ้นบนอากาศอีกครั้งพร้อมกับสำทับไปอยู่เฝ้าอีกพ่อมหาจำเริญวุ่นวัวทองแดงที่ลอยอยู่กลางอากาศแต่หายวับไปทันทีท่ามกลางแสงสว่างจากดวงจันทร์ในคืนเต็มดวงว่าแล้วรู้สึกเงาอย่างไงพี่กลตอนที่เหยียบเข้ามานะติมพูดและแดงก็พยักหน้าเห็นด้วยน่ากลัวที่สุดเลยพี่เชิดพี่ปานเจ้าไข่กับเจ้านุ้ยที่เพิ่งออกปากครั้งแรกพูดขึ้นบ้างเฮ้ยนี่แค่หนังตัวอย่างนะโว้ยไอ้ไข่ไอ้นุ้ยดีแล้วพวกเองน่าจะได้มีประสบการณ์มากับพวกข้าเองไม่ต้องกลัวที่สำคัญอย่าวิ่งอย่างเดียวมีอะไรอย่าวิ่งออกไปเข้าใจไหมเชิดสำทับจ้าพี่เชิดไข่กับนุ้ยรับคำเสียงหนักแน่นคืนนั้นไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นอีกตลอดคืนด้วยมีวัวธนูอาคมคอยเฝ้าอยู่ทั้ง3 ทิศพวกผีที่อยากลองดีคงจะรู้ว่าเสียเวลาเปล่าที่จะมาคอยหลอกหลอนให้เจ็บตัวแม้แต่เจ้าแม่ทุ่งสองนางหรือเจ้าเมืองเก่าก็ไม่เห็นมาเยี่ยมมาเยือนบางทีอาจจะรอให้เป็นช่วงขากลับก็อาจจะเป็นได้คล้ายๆกับว่าปล่อยปลาให้เข้าไปในไซซะก่อนทำนองนั้นรุ่งอรุณของวันใหม่ทุกคนตื่นมาก็พบกับข้าวต้มร้อนๆหอมฉุยที่ผู้ใหญ่ดำได้จัดการทำไว้เรียบร้อยแล้วข้าวต้มกุยกินกับเนื้อย่างแล้วก็ปลากุเลาเค็มมันช่างเด็ดขาดจริงๆทุกคนฟุ้ยเข้ากับปากอย่างอร่อยลิ้นและหิวโหยด้วยอ่อนเพลียจากการนอนหลับตื่นจากเหตุการณ์พิลึกพิลั่นที่ผ่านมาเมื่อคืนทีมได้เอ่ยขึ้นหลังจากเสร็จจากมื้อเช้าเราต้องใช้เวลาอีกเท่าไรละพรานเชิดถึงจะเข้าป่าหวายเย็นนี้ครับคุณทีมเชิดตอบเย็นนี้ครับหรืออย่างไวก็4 โมงเย็นเราคงจะถึงแต่ต้องเพิ่มความระวังให้มากกว่าเดิมมีอะไรบ้างเลยในป่านั่นน่ะเชิดแดงถามก็มีพวกผีนี่แหละครับคุณแดงพวกเราที่ไปตายกันที่นั่นนะเช่นพวกพรานเก่าๆไอ้พวกนี้ล่ะมันคอยหลอกหลอนซะเองแล้วก็สัตว์ร้ายก็ชุมไอ้ลายก็มากไอ้เหลือมก็เยอะเรียกว่าอย่าประมาทเป็นดีครับ
อย่าวิตกเลยครับคณะของเรามีตั้ง7 คนยังไงก็คอยเป็นหูเป็นตาช่วยกันทันแน่นอนครับอย่ากลัวอย่างเดียวเชิดตอบไม่รู้พระธุดงค์เพื่อนของผมน่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะผ่านไปหลายวันแล้วทิมระพึงอย่างกังวลเป็นห่วงเพื่อนพระที่ชื่อว่าท่านอาจารย์จูโตผมว่าอยู่ที่วาสนาของท่านนั่นแหละครับผู้ใหญ่ดำออกความเห็นถ้าท่านต้องละสังขารอะไรก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าถ้าท่านยังต้องอยู่ในโลกมนุษย์พวกเราคงไปช่วยท่านได้ทันก็จริงนะจริงของผู้ใหญ่ที่ว่าอีกอย่างถ้าผมพอมีวาสนาคงได้มีโอกาสได้ช่วยท่านนับว่าเป็นบุญเอาละผมว่าเราออกเดินทางกันดีกว่าครับทิมพูดพร้อมทั้งลุกขึ้นทันทีอย่างกระฉับกระเฉงจนมาถึงป่าหวายเอาราว4 โมงเย็นระหว่างทางมีเรื่องตื่นเต้นเล็กน้อยเมื่อคณะได้เผชิญกับหมีควายที่กำลังง่วนอยู่กับน้ำผึ้งซึ่งเป็นผึ้งโพรงมันกำลังอยู่ใต้ดินตอนแรกผู้ใหญ่ดำเกือบเข้าพรวดลงไปแล้วดีแต่ว่าปานตาไวได้จุดรั้งแกไว้ก่อนที่ตรงนั้นเป็นลานโล่งพิษธรรมชาติผู้ใหญ่ดำคงเห็นว่าเดินสะดวกก็เลยก้าวนำที่เหลี่ยมจอมปลวกที่บังตาอยู่นั่นเองจะมีควายตัวหนึ่งกำลังหลับหูหลับตาล้วงควักรังผึ้งโพรงอย่างไม่สนใจพวกผึ้งที่ได้บินทะลักขึ้นมาตอมไต่มันคว้าเอารังขึ้นมาเคี้ยวใส่ปากตุ้ยๆอย่างอร่อยล้ำเจ้านุ้ยลูกหาบได้ตกใจร้องอุทานออกมาเสียงดังลั่นทำให้มันได้ยินและบัดนั้นอาการปลาแตกก็เกิดขึ้นเจ้าหมีได้ยามสามคุ้มมาอย่างโกรธเกรี้ยวมันคงคิดว่าคนพวกนี้ต้องมายังอาหารมันแน่ๆแดงและทิมต้องยิงไรเฟิลขู่ไปถึง3 นัดมันถึงได้เพ่นหายลับไปจากนั้นทุกคนได้เดินทางกันต่อไปจนมาถึงป่าหวายในที่สุดป่าหวายช่างเป็นชื่อที่ถูกต้องแล้วในเมื่อป่าทั้งป่าเมื่อมองจากภายนอกเขตมันเป็นดงหวายล้วนๆที่ขึ้นผ่านต้นไม้น้อยใหญ่แต่หวายแต่ละต้นที่เลื้อยไปมาก็ยาวเฟื้อยจนหาโคนไม่เจอว่ามาจากไหนเชิดได้หันมาบอกกับทุกคนว่าผมพอจะรู้ทิศทางที่จะเดินเข้าไปนะครับผมเองเคยมา2-3 ครั้งแล้วครับแต่ว่ามันนานพอสมควรเราจะไปทางด่านสัตว์มันเป็นทางเดียวที่พอจะเดินกันได้ไม่งั้นได้มุดลงน้ำหวายกันแย่แน่ๆเลยครับเชิดบอกแล้วก็นำทุกคนมุ่งไปทางด่านสัตว์ที่เขาบอกทันทีอย่างเจนไพรถ้าเราเดินไม่หยุดแค่2 ชั่วโมงเราจะทะลุออกจากป่าหวายไปถึงหลังเขาที่พระธุดงค์อยู่นะครับเชิดบอกแต่อย่างนั้นเราไปกันเลยเชิดแค่2 ชั่วโมงเองพวกเราไหวไหมทิมหันไปถามพวกยังได้อยู่ครับคุณทิมไปเถอะผมไม่อยากค้างแรมในป่าหวายนี่มันรู้สึกแปลกๆยังไงบอกไม่ถูกเลยครับผู้ใหญ่ดำว่าอย่างใจคอไม่ดีแต่เร่งฝีเท้าก้าวตามทีมงานอย่างรวดเร็วในขณะที่ลูกหาบ2 คนก็ไม่มีใครบ่นอะไรออกมาด้วยไม่มีใครอยากจะค้างแรมในป่ามหาการแห่งนี้นี่เองแต่ดูเหมือนว่าโชคของคณะจะไม่เข้าข้างเพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีมันเริ่มมืดตะมึนโดยเมฆฝนอย่างกระทันหันเอาเข้าไปฝนป่าเล่นเราเข้าแล้วล่ะคุณทีมปานร้องออกมาแต่ฟ้าก็มืดลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็วลมแรงได้พัดเข้ามาในป่าหวายอันรกเรือแล้วก็เต็มไปด้วยหนามสารพัดดีที่เชิดป่าเดินมาตามทางด่านสัตว์เลยพอได้อาศัยเดินแต่ก็ต้องระวังกันเต็มที่กลัวจะจักเอเข้ากับเจ้าของทางและขณะที่กำลังมองหาทางหนีทีไล่เพื่อที่จะหลบฝนตั้นเองเสียงดังตุบก็ดังขึ้นที่ด้านหลังที่พวกลูกหาบได้หาบของรังท้ายอยู่มีเสียงร้องเฮ้ยอย่างตกใจแล้วก็เสียงดิ้นกรุบกรับงูเหลือมเจ้านุ้ยละล่ำละละ
เชิดได้วิ่งกลับไปด้านหลังที่บัดนี้เจ้าไข่กำลังโดนงูเหลือมที่หิวโซซึ่งคงดักรอจังหวะอยู่บนคาคบเตี้ยๆรอจนเจ้าไข่ซึ่งเดินเป็นคนสุดท้ายมันก็ทิ้งตัวเข้ารัดทันทีงูตัวนั้นขนาดเท่าโคนขาผู้ใหญ่แต่ตอนนี้มันก็ได้รัดพันเจ้าไข่ที่ต่อสู้อย่างสุดชีวิตมืออีกข้างของเจ้าไข่ที่ยังเป็นอิสระได้ล้วงเข้าที่สีข้างของตัวเองคว้ามีดออกมาได้ทันแทงไปที่ลำตัวของมันอย่างไม่นับแต่ว่าดูเหมือนเจ้างูเหลือมตัวนั้นมันกลับไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเพราะว่าส่วนหัวของมันยังคงอยู่ที่กิ่งไม้เหนือหัวเชิดทะลันเข้าไปมีดเดินป่าอันคมกริบชนิดโกนหนวดได้ของเขาฟันจับเข้าไปที่ส่วนคอของมันอย่างเต็มแรงข้างของเจ้างูนรกขาดจากกันเหมือนฟันหยวกมันกระตุกอย่างแรงแล้วก็ทิ้งส่วนหัวลงมาสะบัดเร่าๆไปรอบๆในขณะที่ส่วนลำตัวก็ยังคงรัดฟันเจ้าไข่อยู่เช่นเดิมโอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้มาแกมันออกทีผมหายใจไม่ออกไข่ร้องและนุ้ยกับปานก็ตรงเข้ากลายวงรัดของมันอย่างทุรักทุเลส่วนลำตัวและหางยังคงรัดอยู่เพราะว่ามันตายอย่างฉับพลันโดยไม่ทันตั้งตัวว่าจะแกะออกได้ก็เล่นเอาเหนื่อยไปตามๆกันไอ้โบบ้าเอ้ยไข่ด่าลั่นแต่เชิดรีบบอกไปกันก่อนเร็วฝนมาแล้วฝนมาแล้วทุกคนเร่งฝีเท้ามองหาที่หลบกันเต็มที่จนผ่านไปราว10 นาทีทีมก็มองเห็นเวิ้งถ้ำแห่งหนึ่งโดยบังเอิญโดยมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นคร่อมอยู่เหนือถ้ำนั่นต้นไม้นั้นได้แผ่รากขยายแทบจะคลุมทั้งปากถ้ำเมื่อแสงจากฟ้าที่แลบแปรบแท้ๆที่ทำให้ทีมได้เห็นอย่างบังเอิญพวกเรามีถ้ำอยู่ด้านหน้าตามผมมาเลยทุกคนได้เข้าไปอัดกันอยู่ในถ้ำนั้นซึ่งคงเป็นถ้ำตันแน่ๆเพราะว่าเมื่อส่องไฟเข้าไปก็พบแต่ผนังหินและไม่นานฝนก็เทลงมาอย่างกับฟ้ารั่วเมื่อมองดูเวลามันเป็นเวลา5 โมงเย็นทีมในตอนหายใจอย่างเสียดายที่สุดท้ายก็ต้องค้างแรมในป่าหวายเพราะเจออุปสรรคจากธรรมชาติตอนนี้รอบๆตัวได้มืดลงแล้วอย่างรวดเร็วจนตั้งตัวไม่ทันทีมได้เรียกนุ้ยให้เข้ามาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนุ้ยช่วยเปิดถุงใหญ่สีแดงนะที่อยู่ในลังพลาสติกนั่นเอาถุงนั่นออกมารับคุณทีมและเมื่อได้ถุงมาทีมกับแดงก็ช่วยกันแกะสิ่งแปลกๆลักษณะคล้ายๆกระป๋องนมผงขนาดกลางพวกเขาช่วยกันดึงสลักที่กระป๋องนั่นและพลันนั้นก็มีไส้เชือกขนาดนิ้วก้อยมันได้โปรยยาวออกมาทีมจัดการจุดไฟเข้าที่ไส้นั่นความสว่างจ้าก็พลันบังเกิดขึ้นทันทีตะเกียงหรือครับนั่นนะผู้ใหญ่ดำถามอย่างแปลกใจก็ไม่เชิงครับผู้ใหญ่เพราะว่ามันทำได้หลายอย่างใช้เป็นเตาอาหารก็ได้เร่งรั่วเบาก็ได้นะครับและที่สำคัญมันอยู่ได้7 วันโดยไม่ดับแล้วก็ให้ความสว่างเหมือนไฟฟ้า4-5 ดวงเลยทีเดียวผู้ใหญ่ลองเร่งดูสิครับทิมบอกแต่เชิดได้ลองหมุนปรับที่ปุ่มเล็กๆข้างกระป๋องปรากฏว่าไฟได้ลุกโผล่อย่างประหลาดเหมือนกับเตาแก๊สดีๆนี่เองเพียงแต่ว่ามันมีคุณสมบัติที่วิเศษกว่าเตาทั่วไปเป็น100 เท่าวิเศษเลยครับคุณทีมอย่างนี้ฝนตกหนักยังไงเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องฟืนเรื่องไฟปานว่าแดงพยักหน้ายิ้มพรางล้วงบุหรี่ออกมาเขาจุดแล้วก็อัดควันเข้าปอดอย่างแรงเพราะเขายังไม่ได้ดูดมาเลยทั้งวันจนเจ้าไข่กับเจ้านุ้ยเห็นแล้วถึงกับเปรี้ยวปากมันล้วงไปจากออกมาพรางมวนดูดอย่างกระหายแล้วก็สำลักควันเสียงดังครอกครักน่าเวทนาเสียงของมันดังประสานกับลมฝนที่ยังคงแรงไม่ส่างซาแต่ดูทีท่าแล้วจะไม่หยุดง่ายๆซะแล้วโชคดีที่ทีมแดง
ได้เตรียมอุปกรณ์สุดไฮเทคมาหลายอย่างปัญหาหนักใจหลายอย่างจึงกลายเป็นเรื่องเล็กๆไปเห็นทีเราต้องค้างแรมกันแล้วล่ะครับคุณทีมผู้ใหญ่ดำหันไปพูดกับทีมพยักหน้าพลางบอกว่าก็ต้องทำใจครับผู้ใหญ่ใจผมน่ะเป็นกังวลเพื่อนพระยิ่งฝนหนักแบบนี้น่ะไม่รู้ว่าท่านจะมีที่หลบหรือเปล่ายิ่งอาพาธหนักอยู่ด้วยคำพูดของทีมถามเอาทุกคนนิ่งอึ้งอย่างนึกขึ้นได้เชิดและปานและคนอื่นๆต่างก็รู้สึกนับถือและนิยมชมชอบทีมขึ้นมาอย่างมากเพราะว่าเขาได้แสดงให้เห็นว่าเขามีความรักแล้วก็เป็นห่วงและจริงใจกับเพื่อนของเขาเพียงใดถึงขนาดบุกป่าฝ่าดงอันตรายไปช่วยเพื่อนทั้งที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการลุยป่าดงดิบแบบนี้นี่แหละคือเพื่อนแท้หลายคนคิดแบบนั้นแล้วก็มองดูเขาอย่างรักและศรัทธาผมมีขนมปังปอนอยู่ในหีบเสบียงนะมองเห็นไฟที่ลุกโชนแบบนี้ก็เลยนึกขึ้นได้เจ้าไก่เอ้ยเดี๋ยวน้องช่วยแกะไอห่อสีน้ำตาลหน่อยนั่นแหละเอาออกมาเลยนะมีขนมปังปอนอยู่ในนั้นเอามาสักแถวก็พอเราจะกินกันกับกาแฟร้อนๆทิมบอกและผู้ใหญ่ดำก็ตรงไปช่วยหาขนมปังปอนในฐานะที่แกดูแลเรื่องปากเรื่องท้องในที่สุดกาแฟหอมกลุ่นและปังปอนร้อนๆก็อยู่ในมือของทุกคนรวมทั้งเจ้าไข่และก็เจ้านุ้ยทุกคนซดกาแฟอย่างมีความสุขพลางมือมองสายฝนที่เทตูมๆลงมานอกถ้ำเวลาได้ผ่านไปจากนาทีเป็นชั่วโมงและบัดนี้ก็ปาเข้าเกือบจะ4 ทุ่มฝนได้3 เม็ดลงแล้วแต่ยังคงตกลงมาเรื่อยๆทุกคนเริ่มม่วงเมื่อหนังท้องตึงจากอาหารเย็นน้ำตาพวกเขาก็หย่อนในที่สุดคณะของทีมก็ค่อยๆทยอยหลับไปทีละคน2 คนวันนี้มีแต่แดงคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงนั่งอยู่โยงอย่างเงียบๆและคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ถ้าประสาทหูของแดงไม่ผิดพลาดเขาคิดว่าตอนนี้เขาได้ยินเสียงเดินลุยน้ำของอะไรบางชนิดมันเดินลุยน้ำที่เจิงนองอยู่นอกถ้ำเสียงดังจอมแจ่มและกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่เสียงเดินนั่นพันไม่ใช่เสียงเดียวแน่ๆแต่ว่าเป็นเสียงเดินที่ดังจอมๆแจ่มๆไปทั้งราวป่าราวกับว่ามีกองทัพน้อยๆได้มาเดินสวนสนามยังไงอย่างนั้นถ้าจะไม่ได้การแล้วแดงคิดในใจเขาตรวจดูปืนแล้วก็ระเบิดที่ใส่ไว้ในผ้าขาวม้าที่ขมวดเป็นชายพกเอื้อมมือไปเขย่าผู้ใหญ่ดำและเชิดผู้ใหญ่แดงร้องเรียกตื่นเร็วผู้ใหญ่ตื่นเร็วโอ้ยเชิดครับคุณแดงมีอะไรหรือครับเชิดนั่นเองที่ถามเขาพงกหัวขึ้นมาก่อนแล้วค่อยๆใช้มือยันพื้นดันตัวเองให้ลุกขึ้นอย่างระมัดระวังผมได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้นะสิเสียงมันเดินดังระงมไปทั้งป่าเลยคุณลองฟังดูสิมันเดินลุยน้ำดำจอมแจมขนลุกแดงพูดพรางห่อไหลอย่างสยิวตอนนี้ทุกคนได้เริ่มทยอยตื่นกันขึ้นมาแล้วแล้วก็ต่างคนต่างก็ได้ยินเสียงเดินที่ว่านั่นกองกอยเชิดพูดอย่างแผ่วเบาพรางทำรหัสมือให้ทุกคนเงียบๆผมอ่านคาถาวัวธนูเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมาและบัดดลวัวธนู3 ตัวก็ได้ถูกนำมาวางในฝ่ามือก่อนจะทำการเสกเป่าอีกครั้งอย่างมั่นใจจบแล้วเชิดได้โยนทั้ง3ขึ้นไปบนอากาศแล้วก็พูดเสียงเบาหนักได้ไปคุ้มครองพวกเราทั้ง3 ทิศเถิดพอมหาจำเริญและทันใดนั่นเองป่าทั้งป่าที่ก่อนหน้ามีเสียงกบเสียงเขียดร้องกันระงมประสานกับเสียงแมลงกลางคืนแต่บัดนี้พวกมันกลับเงียบเสียงสักเฉยๆแล้วปรากฏเสียงเดินแล้วก็เสียงพูดคุยกันฟังไม่ได้สักเสียงนั้นดังสูงต่ำๆและไม่ใช่ภาษามนุษย์แน่
แต่จะเป็นภาษาของอะไรก็สุดที่จะคาดเดาในตอนนี้พวกมันก็ได้ปรากฏตัวโผล่ออกจากแนวไม้ข้างหน้าแล้วอย่างอึกกระทึกครึกโครมและไม่กลัวสิ่งใดทุกคนพยายามจ้องดูเจ้าพวกนั่นที่เชิดบอกว่าเป็นกองกอยโอ้จากแสงไฟในถ้ำที่ได้ส่องทะลุออกไปถึงภายนอกร่างเล็กๆคล้ายเด็ก6 ขวบทางกระโดดเหย่งๆเด้งหน้าเด้งหลังอย่างไม่เร่งร้อนมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่ในมือของพวกมันอยู่ในปากบ้างอยู่ในมือบ้างอย่างพวกกบเขียดและก็งูขนาดเล็กในตอนนี้เจ้าตัวประหลาดก็ได้เห็นแสงไฟจากในถ้ำแล้วและแน่นอนมันก็ต้องเห็นพวกมนุษย์ด้วยพวกมันร้องบอกกันเซ็งแซ่ทางตั้งท่ากระโดดเหย่งๆเข้ามามันมาแล้วนายมันมาแล้วเจ้าหนุ่ยเจ้าไก่ร้องลั่นอย่างควันนี้ดีฟอร์อย่ากลัวให้น้องเดี๋ยวพวกวัวธนูจะช่วยพวกเราเองนะจิบกาแฟให้สบายใจเถอะพิมบอกอย่างมั่นใจในวิชาอาคมของเชิดซึ่งตอนนี้เชิดกำลังหลับตาท่องบนอะไรอยู่อย่างขมุบขมิบไม่ขาดระยะและบัดดลนั่นเองก็มีเสียงมอกำรามลั่นผ่านเสียงฟ้าร้องปรากฏวัว3 ตัวยืนเรียงกันอยู่หน้าปากถ้ำมีวัวสีทองสีน้ำเงินและก็สีทองแดงตัวของพวกมันน้องๆช้างเลยทีเดียวเจ้ากองกอยประหลาดหยุดชะงักเมื่อจู่ๆก็มีวัว3 ตัวยืนมองพวกมันอย่างกราดเกรี้ยวแต่แล้วพวกมันก็กลับทำในสิ่งที่พวกมนุษย์คาดไม่ถึงพวกมันได้พุ่งกระโจนเข้าใส่วัวธนูอย่างไม่กลัวเกรงพวกมันร่วม10 กว่าตัวแยกย้ายกันจู่โจมวัวอาคมโดยกระโดดขึ้นขี่หลังบ้างกอบที่ขาบ้างพันตูเจ้าวัวอาคมจนทำอะไรไม่ถูกแม้จะควิดสะบัดก็ไม่โดนและสะบัดยังไงจะพวกกองกอยก็ไม่หล่นกระเด็นลักษณะคล้ายปลิงที่ดูดเลือดจนไม่หลุดจากเหยื่อแย่แล้วพวกเราผู้ใหญ่ดำอุทานออกมาวัวน่ะทำอะไรมันไม่ได้เลยใจเย็นๆสิผู้ใหญ่เชิดพูดขึ้นถ้าวัวทำอะไรมันไม่ได้เดี๋ยวมันเจอของเล่นชิ้นใหม่ผู้ใหญ่ไม่ต้องกลัวเชิดพูดจบก็โหมอ่านมนต์แมลงผู้อาคมทันทีเขาล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบแมลงผู้ตัวเล็กๆเท่านิ้วก้อยที่ทำด้วยตะกั่วออกมา1 กำมือเขาโหมอ่านคาถากำกับแล้วสำทับไปขับไล่มันให้พ้นป่าไว้อย่าให้มันกลับมาอีกชั่วนิรันดร์นะลูกฝูงแมลงผู้ได้หายวับจากฝ่ามือแล้วก็ไปปรากฏลุมล้อมผีกองกอยเจ้าถิ่นแต่ตอนนี้พวกมันที่ขี่คอวัวอยู่ก็โดนกันแล้วเสียงผัวดังไม่ขาดสายจากการโดนต่อยและวัวธนูก็ได้หายวับไปจากวงต่อสู้พวกมันได้กลับมาหาเชิดแล้วก็ถูกเก็บเรียบร้อยทางด้านเจ้ากองกอยตอนนี้พวกมันกูร้องเสียงแหลมอย่างโกรธเกรี้ยวพวกมันพยายามฝ่าฝูงแมลงผู้เพื่อที่จะเข้ามาที่พวกมนุษย์แต่ก็โดนสกัดจากฝูงแมลงผู้อาคมกองกอยบางตัวโดนต่อยจนล้มลุกคลุกคลานพวกมันพยายามใช้มือปัดป้องและบี้แต่ก็ช้ามากเมื่อเทียบกับแมลงผู้วันนี้ตัวหัวหน้าที่ดูเหมือนเด็กแก่มันได้เพ่นแล้วมันก็ร้องเสียงยาวก่อนที่จะเพ่นเข้าป่าโดยมีลูกน้องของมันเพ่นตามและฝูงแมลงผู้ก็ยังคงตามราวีเข้าไปในป่าแต่ยินเสียงแว่วๆที่ร้องด้วยความเจ็บปวดไกลออกไปนับ10 กิโลและนานนับครึ่งชั่วโมงกว่าเจ้าฝูงแมลงผู้อาคมจะกลับมาแสดงให้เห็นว่าพวกมันได้ไล่ต่อยพวกผีกองกอยให้อพยพย้ายถิ่นไปอยู่ณสถานที่แห่งใหม่แล้วซึ่งคงไกลจากป่าหวายไม่น้อยต่อไปพวกพรานป่าคงเข้าป่าหวายได้อย่างหายใจหายคอคล่องขึ้นบ้างเพราะว่าหมดพวกผีกองกอยไป1ละเชิดบอกกับทุกคนแต่แล้วก็กลับมีเงาแวบๆผ่านหน้าของคณะ
ที่นั่งกันอยู่ในถ้ำเงานั้นมีลักษณะเหมือนคนดีๆนี่เอง มันกำลังเดินดุ่มๆตรงไปด้านข้างของถ้ำทุกคนก็เม่นมองฝ่าความมืดก็เห็นได้ลางๆว่าเงานั้นเป็นชายวัยกลางคน มีผ้าขาวม้าโพกที่หัวเขากำลังเดินวนไปวนมาอยู่ใกล้ๆที่คณะพักอยู่เอ๊ะนั่นใครน่ะดูคุ้นๆผิดคนนะผู้ใหญ่ดำก็เม่นมองและพูดกับตัวเองสักพักแกก็อุทานขึ้นเฮ้ยนั่นมันพรานแสงนี่ว่าแต่ว่าเอ๊ะก็มันตายไปแล้วนี่เมื่อ2 ปีก่อนตายในป่าหวายนี่ละถ้างั้นมันก็คือพูดยังไม่จบประโยคร่างที่เห็นนั่นก็กำลังยืดตัวสูงขึ้นจนเทียมยอดมะค่าผีพรานแสงหัวเราะร่าหันมาทักทายผู้ใหญ่ดำไปไหนจะไปไหนผู้ใหญ่มาเยี่ยมข้าหรือมาเยี่ยมข้าละสิมาสิมาอยู่ด้วยกันที่นี่ข้างเขาข้ากลัวมีผีเต็มไปหมดเอาข้าไปด้วยผีพรานแสงพูดวกไปวนมาตอนแรกก็พูดจะให้อยู่ด้วยตอนหลังก็ขอไปด้วยอะไรของเองพรานแสงพวกเราก็เอาศพเองออกไปแล้วนี่ทำไมเองยังอยู่ล่ะผู้ใหญ่ตะโกนถามอย่างกลัวๆในทิมกับแดงก็เตรียมพร้อมรับเหตุการณ์ที่อาจจะคาดไม่ถึงในขณะที่ลูกหาบวัยรุ่น2 คนก็คือไข่กับหนุยพวกมันหลับตาปีเพราะ2 วันซ้อนทีเดียวที่เจอแต่ผีสางข้าพาไปแต่ซากร่างแต่วิญญาณของข้ายังอยู่ที่นี่หาฐานป่ามันดึงรั้งข้าไว้ไม่มีใครช่วยข้าได้เลยก็แล้วพรานแสงจะเอายังไงล่ะจะให้ช่วยหรือว่าจะหลอกพวกเราผมไม่เข้าใจเลยปานได้ถามขึ้นบ้างอย่างงงทุกคนหัวเราะทั้งที่มีผีอยู่ข้างหน้าพรานแสงทำท่าจะตอบแต่ว่าจู่ๆก็หายแวบไปแล้วก็กลับมีร่างของอสูรกายน่ากลัวตนหนึ่งจู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาจากใต้ดินร่างกายของมันหน้าขนพองสยองกล้าวและให้ดินตายปัดไปต่อหน้าเธอในเมื่อในมือของมันรับมีร่างของปีศาจพรานแสงดิ้นกระเดวอยู่ในมือเสมือนลูกไก่ที่โดนคนจับแกมันปากมาข้าจะกินแกซะอสูรกายตนนั้นกำรามร่างอ้าปากย้อนผีพรานแสงลงไปช่วยด้วยผีพรานแสงร้องลั่นมันร้องเป็นคำสุดท้ายก่อนจะหายลับลงสู่ปากและเข้าไปในท้องของยักษ์อสูรกายนั่นทุกคนขนลุกเกลียวขนลุกพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมายใดๆยิงทิมร้องลั่นแล้วกระสุนนานาชนิดก็สาดเข้าใส่เจ้าอสูรกายยักษ์ยางหูดับไม้รวม20 นัดและเมื่อสิ้นเสียงปืนก็ปรากฏว่าร่างของเจ้าผีร้ายนั่นได้หายวับไปซะแล้วและลูกปืนก็ไปฝังอยู่ที่ต้นมะข่าโมงต้นใหญ่จนพรุนไปทางต้นเราเดินผีหาซาตานมันหลอกจนเปื่อยแล้วล่ะแดงพูดอย่างเจ็บใจและขาดคำพูดของเขาก็มีเสียงหัวเราะอย่างเย้ยหยันดังขึ้นรอบๆราวปากอย่าไปสนใจมันครับเชิดบอกกับทุกคนมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกได้แค่หลอกอย่างเดียวผมว่าเราเข้านอนกันเถอะเดี๋ยวพวกหัวธนูจะเฝ้ารอบๆให้กับเราเองครับเชิดบอกแล้วทุกคนก็เลยเข้านอนอย่างปลดปลงในตัวเองไม่สนใจอีกว่าผีป่าหวายจะหลอกหลอนอะไรอีกและทุกคนก็ได้ตื่นขึ้นมาอย่างอ่อนเพลียทั้งที่บรรยากาศตอนเช้านั้นได้กลับสู่สภาพปกติแล้วฝนได้หยุดตกทำให้แสงแดดจ้า
นกกาต่างร้องรักเริงไพรและหลังจากเสร็จภารกิจในการหุงหามื้อเช้าและทำเตรียมมื้อเที่ยงไว้ด้วยโดยห่อเก็บไว้ด้วยถุงที่นำมาทุกคนก็เดินลัดตัดออกจากป่าไว้นรกใน2 ชั่วโมงต่อมาทุกคนก็ได้พบว่าได้ออกมายืนอยู่ชายป่าที่ด้านหน้าของพวกเขานั้นเป็นภูเขาเตี้ยๆขึ้นพดหลั่นกันไปสวยงามสุดลูกหูลูกตามองไปทางซ้ายมือนั่นก็มองเห็นดงไผ่และภูเขาเตี้ยๆซ้ำยังมีลำธารเล็กๆมองเห็นได้จากเนินที่พวกเขายืนกันอยู่ไปทางลำธารนั่นเลยครับผมน่ะสังหรณ์ใจครับว่าท่านชูโตนะน่าจะอยู่ทางโน้นทิมท่าทางเขามั่นใจมากและก็ดูมีความกระฉับกระเฉงอย่างบอกไม่ถูกและเมื่อทุกคนได้เดินตามลำห้วยกันไปได้สักระยะจวนจาก11 โมงกรดของพระธุดงค์ที่ได้กางปักอยู่บริเวณถ้ำเล็กๆข้างลำธารที่มีก้อนหินน้อยใหญ่อยู่เต็มไปหมดและกรดนั่นก็ได้ปรากฏขึ้นให้เห็นแก่สายตาของทุกคนเจอแล้วพวกเราทีมอุทานร้องขึ้นอย่างยินดีและทีมงานทุกคนก็ถอนใจพลูภารกิจของพวกเขาใกล้จะสำเร็จแล้วทีมได้เดินนำแดงและคนอื่นๆตรงเข้าไปหาและดูเหมือนท่านอาจารย์ชูโตท่านจะรู้อยู่แล้วว่าคณะของทีมจะต้องมาถึงเพราะว่าดูเหมือนท่านจะรอพวกเขาอยู่ก่อนแล้วอย่างสงบเจริญพรโยมทั้งปวงผู้มีบุญบารมีขอบใจที่ดันดลมาช่วยอาตมานะท่านเสียงเบาแต่หนักแน่นมีพลังอาตมานะพลัดตกเชิงเขาเพราะว่าไปเหยียบเอาหินผุๆมันสไลด์ลงไปและโชคก็ไม่อำนวยขาน่ะมันหักนะโยมนะเดินเหินไม่ได้ก็เลยให้เจ้าติมมันมาช่วยนี่ละท่านบอกทุกคนพรางชี้ให้ดูขาข้างซ้ายแต่เมื่อทุกคนเห็นโดยเฉพาะแดงกับติมนั่นพวกเขาทั้งสองถึงกับสะดุ้งเพราะว่ามันไม่ได้หักธรรมดาแต่ว่ามันแตกเล็กคล้ายๆกับโดนหินหล่นกระแทกพวกเขาต่างทึ่งที่ท่านทนอยู่ได้จนถึงวันนี้และเมื่อเขาถามท่านก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องของบุญกรรมเป็นเรื่องของบุพกรรมต้องใช้นั่นแหละโยมนี่ถ้าอาตมาพอจะเดินได้บ้างนะก็ไม่ต้องลำบากพวกโยมดอกแต่นี่นะขยับตัวไม่ได้เลยก็ต้องนั่งแซวอยู่ตรงนี้นี่ละไม่งั้นน่ะป่านนี้นะอาตมาคงจะไปถึงหมู่บ้านของพวกโยมแล้วล่ะท่านบอกเบาๆนมัสการครับท่านอาจารย์แต่ว่าระยะทางนะมันไกลหลายวันถึงแม้ว่าจะเดินได้บ้างท่านอาจารย์ก็คงยังไปไม่ถึงดอกครับโดยเฉพาะป่าหวายนะมันเป็นดงรกชัดเดินเหินลำบากยิ่งท่านอาจารย์เจ็บขาอยู่ด้วยอย่างนี้ล่ะก็เดินยากเหลือเกินติมได้ขึ้นอย่างเป็นห่วงเจ้าติมเดี๋ยวเจ้าให้คนช่วยกันทำแคร่นะแล้วก็หามอาตมาไปเดี๋ยวฉันเพลนแล้วเราจะไปกันแค่ชั่วโมงเดียวก็น่าจะถึงบ้านของโยมทั้งปวงแล้วล่ะท่านยิ้มอ๋อจริงสิใกล้เวลาเพลนพอดีดีนะที่พวกเราเตรียมมื้อเที่ยงมาด้วยช่างเหมือนมีอะไรมาดลใจไข่กับนุ้ยรีบเอาอาหารมาถวายเพลนเร็วแดงหันไปทางลูกหาบเดี๋ยวผมจัดการเองครับผู้ใหญ่ดำว่าจะจัดแจงเตรียมอาหารเพลนทันทีอย่างว่องไวทุกคนรอจนท่านอาจารย์ชูโตฉันเพลนเสร็จจนท่านได้ให้ศีลให้พรจากนั้นพวกเขาจึงลงมือกินมื้อเที่ยงกันบ้างหลังจากเรียบร้อยทีมก็ได้ถามคำถามที่เขารอถามท่านอยู่ก่อนที่ท่านจะฉันเพลก่อนฉันเพลน่ะเห็นท่านอาจารย์บอกว่าจะเดินทางไปถึงหมู่บ้านของพวกนี้น่ะแค่ชั่วโมงเดียวมันจะไปได้อย่างไรครับเพราะว่าเรา3 วันอย่างไวแล้วนะครับท่านอาจารย์ไม่ได้เป็นไข้ใช่ไหมครับพูดจบทีมได้เอื้อมมือไปจับที่เท้าของท่านชูโต
เพื่อดูอุณหภูมิด้วยความเป็นห่วงเอาเถอะเจ้าทีมอาตมาบอกว่าชั่วโมงเดียวมันก็ต้องชั่วโมงเดียวทำแคร่เสร็จแล้วก็มาแจ้งอาตมานะเดี๋ยวขอเข้าสมาธิภาวนาสักระยะเราไม่ควรปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่าๆท่านพูดแล้วก็หลับตาเวลาบ่ายสองทุกอย่างก็พร้อมสำหรับเดินทางท่านอาจารย์อยู่บนแคร่โดยมีเชิดปานไข่และนุ้ยคอยแบกอาบทุกคนในมุ่งหน้าตรงมาทางเก่าโดยเดินเลาะลำห้วยสายเดิมเพื่อเข้าสู่ป่าหวายเมื่อทุกคนก้าวขึ้นเนินเตี้ยๆที่พวกเขาเคยยืนดูลำห้วยตอนขามาสิ่งแปลกก็พลันบังเกิดขึ้นในเมื่อเบื้องหน้าเดินนั่นไม่ใช่ดงป่าหวายซะแล้วแต่ว่ามันเป็นปากทางชายป่าใกล้หมู่บ้านของพวกเขาที่ซึ่งหากใครอยากจะเข้าป่าก็ต้องผ่านเข้าออกทางนี้นี่เองเอ้ยทุกคนอุทานอย่างตกใจทีมและผู้ใหญ่รวมทั้งลูกหาบต่างก็ใช้นิ้วหยิกแขนตัวเองเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าพวกเขาไม่ได้ฝันไปผู้ใหญ่ดำทำหน้าเหมือนถูกผีหลอกกลางวันอะไรกันนี่ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ดำถามท่านอาจารย์ชูโตที่กำลังนั่งหลับตาเข้าสมาธิตลอดทางอยู่บนแคร่เชิดไปจูบปากแล้วก็ตอบเบาๆแต่ว่าดังพอที่จะได้ยินกันทุกคนว่าวิชาย่นระยะทางวิชาย่นระยะทางยังไงล่ะแค่รัดนิ้วมือเดียวมันก็ถึงพวกเราเคยได้ยินไหมผู้ใหญ่น่ะเคยได้ยินไหมว่าพระอาจารย์บางรูปนะท่านอยู่ทางอีสานแต่ว่าไปบิณฑบาตที่กรุงเทพมันก็เคยมีมาแล้วถ้าได้แปลกใจเลยถ้าหากเรายังมีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่เรื่องพวกนี้น่ะเป็นเรื่องปกติวิสัยของท่านรวบพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของท่านเชิดอธิบายอย่างผู้รู้อ๋อเข้าใจแล้วสาธุสาธุทุกคนเปล่งสาธุออกมาโดยไม่ได้นัดหมายผู้ใหญ่ดำที่เดินนำทางตรงไปยังหมู่บ้านจู่ๆก็หัวเราะก๊ากออกมาจนทุกคนแปลกใจอ้าวเป็นอะไรไปล่ะผู้ใหญ่จู่ๆก็หัวเราะก๊ากออกมาเปลี่ยนไปซะแล้วปานตะโกนถามจากด้านหลังที่เขากำลังแบกหามท่านจูโตอยู่ข้าไม่ได้บ้าโว้ยแต่ข้ากำลังนึกถึงผีป่าผีที่ป่าทุ่งสองนางกับผีที่ป่าหวายน่ะวันนี้พวกมันคงตั้งตารอพวกเราขากลับและกะจะเล่นเราช่วงขากลับแน่ๆแต่ที่ไหนได้พวกเรานะกลับทางด่วนกลับทางลัดพิเศษพวกมันรอที่จะหลอกหลอนทั้งปีก็ไม่ได้เจอฮ่าเมื่อผู้ใหญ่พูดถึงตอนนี้ทุกคนก็ร้องอ้ออย่างนึกขึ้นได้แล้วก็พลันระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างขบขันและมีความสุข